ำพระศาสดาพระองค์จึงตรัสว่าคำพระองค์เป็นระเบียบวินัยของสุคตเรียกสุขตวินโยมีความพอดีเป๊ะไม่ยิ่งไม่หย่อนคือไม่เกินและไม่ขาดถ้อยคำของพระองค์ที่ถูกกำหนดสมาธิมาทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวจะสมบูรณ์บริบูรณ์พอดีเป๊ะไม่ต้องการเติมเต็มของปัญญาของผู้ใดในโลกไม่มีภิกขุรูปใดสมณพราหมณ์เหล่าใดในโลกเทวดามารพรหมจะมาเติมเต็มคำพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มีพระองค์จึงบรรลือเสียนาฏเลยว่าคำพระองค์นั้นบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงสมบูรณ์บริบูรณ์นะไม่ขาดตกบกพร่องแม้นิดเดียวไม่มีว่าปัจจุบันนี้มีอุบายดีมีคนนี้มีปัญญามากขอเติมเต็มคำพระผู้มีพระภาคเจ้าสักนิดด้วยอุบายอันนี้ด้วยปัญญาอันนี้ด้วยข้อธรรมอันนี้ไม่มีดังนั้นการแต่งใหม่นั้นมีไม่ได้พระองค์จึงเตือนภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติภิกขุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไปแล้วจักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้นดังนั้นพระศาสดาผู้เป็นสัพพัญญูได้แยกแยะไว้แล้วว่าสาวกนั้นทำได้แค่ไหนพระองค์ทำหน้าที่ของสัมมาสัมพุทธะแค่ไหนนะและสาวกทั้งหลายแม้จะเป็นอรหันต์ผู้ปัญญาวิมุตติก็ตามพระองค์ตรัสว่าเป็นแค่มัคคานุคาเป็นเพียงผู้เดินตามเท่านั้นตถาคตได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้วตถาคตเป็นมรรคคันอยู่รู้มรรคเป็นมรรควิโทรู้แจ้งมรรคเป็นมรรคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรคส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงมัคคานุคาผู้เดินตามมาในภายหลังเท่านั้นนี้แลคือความผิดแผกแตกต่างกันเป็นการกระทำที่แตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันระหว่างอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติเราต้องชัดอย่างนี้ถ้อยคำของพระศาสดาผิดไม่ได้และพระองค์จะแสดงธรรมด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งประดุจราชสีห์ตะคุบเหยื่อครั้งเดียวต้องไม่พลาดพระธรรมของพระองค์จึงเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอดกาลดังนั้นธรรมะที่งดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลางงดงามในที่สุดสมบูรณ์ด้วยอรรถะสมบูรณ์ด้วยพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงนี้จึงเป็นนิยามของคำว่าสุขตวินโยระเบียบวินัยของสุคตสุคตคืออะไรสุขตวินโยคืออะไรพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอธิบายไว้นะเมื่อเราทราบนิยามของคำว่าสุขตวินโยแล้วเราจะรู้ว่าที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสั่งให้สาวกเธอจงแสดงธรรมที่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดสมบูรณ์ด้วยอรรถพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงนั้นนั่นคือพระองค์ให้เอาสุขตวินโยไปแสดงนั่นเองไม่ใช่ไปแสดงธรรมเองซึ่งจะกลายเป็นสาวกภาสิตาคำที่สาวกภาสิทธิ์ขึ้นเองซึ่งถ้ามีการภาสิทธิ์เองนั้นพระองค์จะสั่งให้ห้ามฟังสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน
นี่คือส่วนที่ไม่ให้ฟังส่วนที่ให้ฟังนั้นพระองค์ชี้ไปที่ใครชี้ไปที่ตถาคตผู้เดียวส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตคือตถาคตภาสิตาเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนใครทำอย่างนี้เธอจะเรียกว่าเป็นพวกปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาคือพวกที่ศึกษาแต่คำของตถาคตไม่ศึกษาคำของคนอื่นที่ต่ำกว่าตถาคตนี่ไม่นะคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกนะที่เรียกว่าสาวกภาสิตาแต่ถ้าไปศึกษาสิ่งที่ไม่ใช่ตถาคตภาสิทธิ์พระองค์จะเรียกบริษัทนั้นว่าพวกอุกกาจิตวินีตาปริสาโนปฏิปุจฉาวินีตาซึ่งบริษัทนี้จะจัดเป็นบริษัทที่ไม่เลิศหรือภิกขุในสมัยรัชกาลที่5นั้นแปลในสำนวนนี้ว่าบริษัทที่ดื้อด้านนะคือไม่น้อมจิตมาเพื่อศึกษาคำของพระศาสดาแห่งตนนะดังนั้นด้วยพระสูตรต่างๆเหล่านี้ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ผ่านล่วงเลยมา 2,000 กว่าปียังมีอยู่ยังชัดเจนอยู่นะและบ่งบอกถึงความละเอียดความปราณีตในถ้อยคำของพระองค์นะก็อยากให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยพากันศึกษาในคำของตถาคต อย่าไปกังวลว่าคำพระองค์นั้นยากหรือสูงเกินไกลเกินคำพระองค์นั้นเป็นถ้อยคำที่เหมาะสมที่สุดดีที่สุดความยากและง่ายนั้นต้องวางไว้ก่อนสิ่งที่ต้องคำนึงคือถูกต้องหรือไม่ถูกต้องของจริงหรือของไม่จริงถ้าศึกษาไปแล้วง่ายแต่ไม่ถูกต้องก็ไม่เกิดประโยชน์ขอให้หยิบสิ่งที่เป็นเนื้อแท้ความถูกต้องก่อนจะยากหรือง่ายนั้นค่อยมาใคร่ควรพิจารณาอีกทีหนึ่งนะและถึงแม้ธรรมะของพระองค์จะปราณีตลึกซึ้งแต่พระองค์บอกว่าไม่เกินวิสัยของผู้เป็นมนุษย์ที่จะรู้ตามได้การรู้ตามนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไรพระองค์สอนให้เราพึ่งตนและพึ่งธรรมแค่2 อย่างเท่านั้นเองพึ่งตนกับพึ่งธรรมะดังนั้นเพียงพอนะเราแค่พึ่งตนพึ่งธรรมด้วยการฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเราจะเข้าใจเองฟังคำพุทธเจ้าบ่อยๆฟังบ่อยๆฟังเรื่อยๆฟังเรื่อยๆพุทธวจนะฟังเรื่อยๆฟังบ่อยๆต่อไปจะทรงจำได้นะพูดตามได้ด้วยวาจานึกตามได้ด้วยใจนี่แล้วจะเกิดความเข้าใจในอัตในธรรมการจะเข้าใจหรือการคิดติตึกในธรรมจะเกิดได้นั้นต้องผ่านการทรงจำการทรงจำต้องผ่านการฟังพระองค์จึงตรัสว่าการฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำและการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรมธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะคือความเพียรพยายามผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรมลำดับขั้นตอนนี้คือลำดับขั้นตอนของการรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอนจากคนที่ศูนย์เลยไม่รู้อะไรเลย
จะรู้ธรรมะของพระศาสดาได้อย่างไรจะต้องมีศรัทธามีการเข้าไปหามีการเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสดลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ใคร่ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ธรรมะย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะย่อมเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรมภารัตวาชะถามพระศาสดาต่อว่านี่มันแค่รู้ตามซึ่งสัจธรรมแล้วจะบรรลุสัจธรรมได้อย่างไรพระศาสดาตอบว่าให้เวียน12ขั้นตอนนี้ให้มากแล้วจะเป็นไปเพื่อการบรรลุซึ่งสัจธรรมเรียกว่าสัจจานุปัฏฐิการบรรลุซึ่งสัจธรรมมีได้ด้วยการทำนะสัจจานุโพธเนี่ยนะ12ขั้นตอนเนี่ยให้มากนะดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่เกินวิสัยของความเป็นมนุษย์ของเราและความเป็นอริยบุคคลนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความเป็นนักบวชนักบวชสมณะนั้นเพียงแค่มีโอกาสว่างพระองค์ตรัสว่าบรรพชาเป็นโอกาสว่างแต่ถ้าไม่ใช้โอกาสว่างอันนี้การบรรพชานั้นจะเป็นหมันเปล่าเธอจะเป็นคนที่จนที่สุดในโลกทรัพย์ทางโลกก็ไม่ได้ทรัพย์ทางธรรมก็ไม่ได้เปรียบเหมือนดุ้นฟืนจากเชิงตะกอนที่เผาศพตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระยังมีไฟติดอยู่สองข้างจะนำไปใช้เป็นไม้ในป่าก็ไม่ได้นำไปใช้เป็นไม้ในบ้านก็ไม่ได้นะตรัสไว้ในพระสูตรที่บอกว่าภิกขุในธรรมวินัยเนี่ยเข้าถึงอาชีพคือขอทานเราอยู่ในอาชีพขอทานพระองค์บอกว่าอาชีพที่ต่ำที่สุดในโลกนี้คือการขอทานคำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่าแกถือกระเบื้องในมือไปเที่ยวขอทานเถิดดังนี้ภิกขุในธรรมวินัยนี้เข้าถึงอาชีพนี้เพราะเป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรปล่อยตัวไปบวชไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวชแต่เพราะเราเห็นโทษทุกข์ภัยในสังสารวัฏความแก่ความเจ็บความตายกำลังเข้ามาเยือนเราต้องการจะแก้ปัญหาตรงนี้จะทำการหลุดพ้นให้เกิดขึ้นให้ได้เรามองเห็นว่าฆราวาสนั้นคับแคบเป็นทางมาแห่งทุลีบรรพชาเป็นโอกาสว่างการที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดดีแล้วทำได้ยากในเพศฆราวาสฉะไหนเลยเราจะพึงปรงผมและหนวดครองผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิดดังนี้นี่คนที่คิดจะบวชเขาคิดกันอย่างนี้แต่ถึงแม้ฆราวาสจะคับแคบเป็นทางมาแห่งทุลีพระผู้มีพระภาคก็ยังทรงบอกวิธีในการที่จะหลุดพ้นไว้ให้มีคนถามพระศาสดาว่าข้าพเจ้ายังนอนเบียดบุตรยังใช้สอยกระแจจันจากเมืองกาสีผ้าจากเมืองกาสียังใช้เงินและทองทำอย่างไรจะได้การหลุดพ้นล่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าให้กระทำโสตาปัฏยังคสีเลื่อมใสในพระพุทธเลื่อมใสในพระธรรมเลื่อมใสในพระสงฆ์และมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าชี้ไปที่ศีลห้าโยมทั้งหลายมีศีลห้าบริบูรณ์มีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระผู้มีพระภาคเจ้าให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเป็นโสดาบันแล้วและถ้าโยมเป็นโสดาบันโยมจะเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าไม่ต้องไปเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกอีกต่อไปอย่าให้เทวดามารพรหมสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกมาดึงศรัทธาโยมออกไปจากพระพุทธเจ้าได้
วันนี้อาตมาเห็นชาวพุทธถูกเทพมารพรหมดึงศรัทธาออกไปจากพระศาสดาบ้านของเรามีศาลพระพรหมศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ศาลเทพเทวดาเยอะแยะไปหมดเลยเรามีเทพเจ้าต่างๆเต็มไปหมดเลยทั้งที่บางคนอาจจะเพิ่งตายจากเทวดาลงมาซึ่งความปรารถนาของเทวดาก่อนตายมี3 อย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าเล่าให้ภิกขุฟังว่าเทวดาเขาปรารถนาไปสู่สุคติปรารถนาจะได้ลาภปรารถนาจะให้เกิดความตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วภิกขุถามพระศาสดาว่าอะไรคือสุคติของเทวดาพระศาสดาตอบว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดานั้นหลายคนอาจเพิ่งตายจากเทวดามาต้องการมาสู่สุคติโยมสำเร็จไป1ละภิกขุถามว่าอะไรคือส่วนแห่งการได้ลาภคือการมามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้วนั่นคือส่วนแห่งการได้ลาภวันนี้เราศรัทธาตถาคตภาสิทธิ์หรือยังพุทธวจนะหรือยังคำที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์เอาไว้ได้ประกาศไว้อย่างชัดเจนแล้วถ้าโยมศรัทธาชื่อว่าโยมได้ลาภหรือเรียกว่าลาภานุตตริยะได้ลาภนะและข้อที่3คืออะไรเขาปรารถนาว่าอย่าให้สมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงหรือชักนำศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้โยมอย่าให้ใครในโลกดึงศรัทธาโยมออกจากพระพุทธเจ้าแบ่งปันนิดเดียวก็ไม่ได้ไม่มีโสดาบันไม่มีเยื่อใยต่อสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกจะซื่อตรงต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าจะยืนเคียงข้างต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนเจ้าสากยะมหานามะประกาศบรรลือศีหน้าต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าถ้าภิกขุทั้งหลายพูดอย่างหนึ่งภิกขุณีทั้งหลายพูดอย่างหนึ่งอุบาสกอุบาสิกาสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกพูดอย่างหนึ่งแต่ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอีกอย่างหนึ่งข้าพระองค์จะฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าเขาจะไม่ฟังใครเลยในโลกนอกจากพระพุทธเจ้าขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นผู้มีความเลื่อมใสอย่างนี้ขอให้พระพุทธเจ้าจำข้าพระองค์ว่าข้าพระองค์มีความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างนี้จะไม่ฟังใครทั้งนั้นในโลกถ้าใครในโลกพูดอย่างไรก็ตามถ้าพระองค์พูดอีกอย่างหนึ่งข้าพระองค์จะเชื่อและจะฟังพระผู้มีพระภาคเจ้าบาลีใช้คำว่าอเวทจับปัสสาเทนะเลื่อมใสอย่างยิ่งเลื่อมใสที่สุดหรือพระองค์เรียกอีกคำใช้อีกคำหนึ่งว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปัสสันโนเลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่นนะไม่มีการแบ่งปันถ้าโยมมีความมั่นใจอย่างนี้ในหัวจิตหัวใจในใจของเราโยมพยากรณ์ตนเองได้เลยว่าเราก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิแล้วนะได้ความเป็นโสดาบันแล้วนะดังนั้นมันควรแลกไหมนะกับการที่เราเนี่ยยังยึดถือสิ่งเหล่านั้นกับการที่เราจะพ้นจากอบายทุกขติวินิบาตนรกมันเทียบกันไม่ได้พระองค์จึงบอกว่าสามัญญผลคุณประโยชน์ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนั้นเปรียบเหมือนน้ำ2-3 หยดแต่สามัญญผลองค์คุณของธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
เปรียบเหมือนน้ำทั้งมหาสมุทรคุณวิเศษในสมณพราหมณ์เหล่าอื่นความเชื่อเหล่าอื่นเทียบไม่ได้เลยกับโสตาปัตติยังคัสสีดังนั้นเราอย่าไปอาลัยอาวรณ์ตัดความเชื่อเหล่านั้นวางความเชื่อเหล่านั้นกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่มีสมณพราหมณ์เทพมารพรหมใดๆในโลกมาดลบันดาลว่าเธอจงเจ็บจงป่วยจงแก่จงตายจงมีสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมพระศาสดาเรายังยืนยันตลอดเวลาว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปพระศาสดาพูดผิดไม่ได้อย่าลืมพระองค์พูดผิดไม่ได้ถ้อยคำของพระองค์ทุกถ้อยคำไม่มีใครในโลกตำหนิและติเตียนได้ดังนั้นพระศาสดาบัญญัติไม่ผิดไม่มีภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาเราช่วยให้เราพ้นภัยพ้นเวรต่างๆได้พ้นจากอาเพศต่างๆไม่มีพระศาสดาปฏิเสธพระองค์จึงตรัสว่ามนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้วย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะนั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้แต่ถ้าผู้ใดมายึดถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วรู้อริยสัจสี่นั่นแหละจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้อาตมาพูดเพื่อชักชวนให้เราปลงศรัทธาลงไปในพระผู้มีพระภาคเจ้าเชื่อในคำสอนของพระองค์อย่างไม่หวั่นไหวศรัทธาพระองค์ต้องฟังคำพระองค์ต้องมีสุตตะของพระองค์อาตมาเห็นชาวพุทธหลายคนบอกศรัทธาพระพุทธเจ้าแต่ถามว่ามีสุตตะของพระองค์ไหมจำไม่ได้สักพระสูตรหนึ่งไม่ใช่ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่ถูกต้องผู้มีศรัทธาที่ถูกต้องจะต้องมีสุตตะของพระตถาคตจะต้องเป็นผู้มีศีลดีมีมิตรดีต้องเป็นผู้ว่าง่ายองคุณ11ประการของลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่ถูกต้องพระองค์ได้ตรัสไปแล้วอย่าเป็นศรัทธาแบบฉาบฉวยหรือนึกเอาเองว่าอ๋อฉันศรัทธาพระพุทธเจ้าแล้วและโยมจะไม่ได้ประโยชน์จากการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้จะไม่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากธรรมวินัยนี้ซึ่งเป็นธรรมวินัยเดียวที่มีการหลุดพ้นมีสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ซึ่งสุภัททปริภาชกได้ถามพระศาสดาและพระองค์ก็ได้ตอบยืนยันไว้แล้วถามว่ามีสมณะที่หนึ่งสองสามสี่ไหมนอกจากธรรมวินัยนี้พระองค์ยืนยันว่าไม่มีบอกสุภัททะนับตั้งแต่เราบวชมาได้51 ปีทำประเทศเครื่องตรัสรู้มิได้มีภายนอกจากธรรมวินัยนี้สมณะที่หนึ่งสมณะที่สองสมณะที่สามสมณะที่สี่มิได้มีภายนอกจากธรรมวินัยนี้นี่ศาสดาเรายืนยันเองเราไม่ต้องไปขวนขวายวิ่งแสวงหาการหลุดพ้นในภายนอกเลยจากธรรมวินัยอื่นเลยพระองค์ตรัสว่าใครเข้ามาสู่ธรรมวินัยอันศาสดาประกาศไว้ดีแล้วนั้นแล้วเห็นว่ายังมีพรหมจรรย์อื่นยิ่งกว่าดีกว่าบุคคลนั้นเรียกว่าผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็นนะอย่าให้ตนเองเป็นผู้เห็นอยู่ย่อมไม่เห็น
ไปกระทำสักการะในธรรมวินัยอื่นก่อนไปบำรุงนะสมณพราหมณ์ภายนอกจากธรรมวินัยนี้ซึ่งพระองค์ตรัสว่าเป็นอุบาสกจันทานนะไม่ใช่อุบาสกรัตนะไม่ใช่อุบาสกปทุมะนะเราควรจะมีอนุตตริยะ6ประการทัศนานุตตริยะการเห็นที่ประเสริฐคือเห็นตถาคตหรือสาวกของตถาคตมีสวนานุตตริยะมีการฟังที่ประเสริฐคือฟังตถาคตหรือสาวกของตถาคตมีลาภานุตตริยะมีการได้ลาภคือได้ศรัทธาที่ประเสริฐคือศรัทธาในตถาคตหรือสาวกของตถาคตเมื่อศรัทธาแล้วก็เข้าไปศึกษามีสิกขานุตตริยะการศึกษาที่ประเสริฐศึกษาคำของตถาคตและเมื่อศึกษาแล้วศรัทธาแล้วศึกษาแล้วเขาจะไปบำรุงก็ควรจะเป็นการบำรุงที่ประเสริฐปาริจาริยานุตตริยะคือบำรุงตถาคตหรือสาวกของตถาคตซึ่งพระองค์บอกว่าการบำรุงกษัตริย์การบำรุงพราหมณ์การบำรุงข้าบดีการบำรุงสิ่งต่างๆเนี่ยก็มีอยู่พระองค์ไม่ได้กล่าวว่าไม่มีแต่การบำรุงเหล่านั้นเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ได้ช่วยให้เราได้มรรคผลนิพพานหรือเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือหรือเพื่อนิพพานเลยพระองค์บอกต้องบำรุงตถาคตหรือสาวกตถาคตฉะนั้นการเกี่ยวข้องกับสมณะเนี่ยประโยชน์ได้อะไรเพื่อได้ยินได้ฟังธรรมได้ยินในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังนี่คือประโยชน์ของการที่พวกเราเข้ามาเกี่ยวข้องกับสมณะสากยปุตติยะบุตรของสมณะในสากยตระกูลและข้อสุดท้ายของอนุตตริยะก็คือการตามระลึกที่ประเสริฐเราทำบุญสุนทานแล้วเราได้ศรัทธาได้ศึกษาแล้วเราจะเกิดการตามระลึกถึงอะไรจึงเป็นสิ่งที่ประเสริฐระลึกถึงตถาคตหรือสาวกของตถาคตประเสริฐที่สุดนะนี่คืออนุตตริยะ6ประการก็อยากชักชวนให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยนะได้มาเสพคบธรรมะของพระองค์ได้มาประพฤติปฏิบัติตามธรรมะของพระองค์ได้มาร่วมกันเผยแผ่ธรรมะของพระองค์โยมจะเห็นว่ายังมีคนที่หลงทางอยู่มากประกาศตนว่าเป็นพุทธแต่ก็กระทำสิ่งที่ขัดแย้งกับคำสอนของศาสดาแห่งตนดังนั้นสิ่งที่เขาจะได้รับประโยชน์จากการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้เขาจะไม่ได้มันเป็นการพลาดโอกาสเพราะการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเกิดได้ยากพระเจ้าบอกสัตว์ย่อมเมตตาสัตว์ด้วยกันเราทั้งหลายก็ล้วนเป็นผู้กำลังแสวงหาอมตะธรรมคือความไม่ตายกำลังเดินหลงทางอยู่ในสังสารวัฏต้องช่วยกันบอกทางออกที่ถูกต้องไม่ใช่หวังแต่เอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงกิตติยศแล้วอาศัยความไม่รู้ของเขานะทำให้เขาจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิทุกวันนี้เหมือนเราเลี้ยงมิจฉาทิฏฐิให้กับคนไว้เพื่อแลกกับเอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทองเครื่องรางของขลังต่างๆนั้น
พระศาสดาขนาดว่าตรัสว่ามันไม่ได้ช่วยได้จริงพวกเราก็ยังมีการเข้าไปหลงยึดสิ่งเหล่านั้นนะโดยไม่นำพาคำสอนของพระศาสดาซึ่งมีอยู่จำนวนมากเราในฐานะวันนี้ได้มารู้พระธรรมคำสอนของพระศาสดาแล้วอาตมาว่าเราต้องช่วยกันประกาศคำของตถาคตซึ่งพระองค์ยืนยันว่าคำของตถาคตยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรืองอย่าปิดบังคำตถาคตอย่าอายอย่ากลัวถ้าเราเป็นภิกขุเราพูดคำตถาคตไม่ได้เราจะมาเป็นบุตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าทำไมถ้าเรามีศรัทธาในพระองค์เราพูดคำของพระองค์ไม่มีอะไรเสียหาย พระองค์บอกเราเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรมเราเป็นทายาทแห่งพระธรรมคำสอนพระองค์อย่าไปยกพระธรรมคนอื่นมายกพระธรรมของพระศาสดาดีที่สุดเลิศที่สุดแล้วเหมาะสมที่สุดการถ่ายทอดของเราจะไม่มีข้อผิดส่วนคนฟังนั้นจะได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยของเขาคืออินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเขามีมากหรือมีน้อยแต่การถ่ายทอดของเราต้องไม่ผิดคือถ่ายทอดคำตถาคตเราจะไม่ต้องมาเดือดร้อนใจในภายหลังว่าสิ่งที่เราพูดไปแล้วนั้นพาให้เขาหลงหรือเปล่าเพราะเราพูดแต่คำของตถาคตเขาจะเสมือนหนึ่งได้ยินได้ฟังต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงนะและนี้คือเหตุแห่งความตั้งมั่นของพระสัทธรรมและนี้คือหนึ่งเหตุปัจจัยของการให้เกิดสังฆสามัคคีขึ้นคือการแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติแสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมาเราทำตรงๆอย่างนี้พระองค์บอกสังฆสามัคคีจะเกิดขึ้นและเป็นหนึ่งในเหตุแห่งความตั้งมั่นของพระสัทธรรมศาสนาคือคำสอนจะไม่อันตรธานไปจะดำรงอยู่ได้ชั่วกาลนานวันนี้ก็ฝากธรรมะให้กับพวกเราไว้ตามสมควรนะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาฟังธรรมในวันนี้อาตมาเป็นเพียงสมณะสักยะปุติยะผู้หนึ่งที่ได้นำถ้อยคำของพระผู้มีพระภาคเจ้ามาถ่ายทอดก็ขอให้พวกเราผู้ที่ได้ตั้งใจนะเงี่ยโสดลงฟังในคำของตถาคตจงได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้บัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมและได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด